วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะสูตรชิฟฟ่อนกาแฟสูตรเค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมสูตรเค้กง่ายๆทำกินทำขายจะทำทานเองทำขายหรือแจกเพื่อนบ้านสูตรเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายเมนูเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาทำนมกาแฟกันก่อนใส่ผงกาแฟลงไปในนมอุ่นจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วก็พักนมไว้ให้เย็นแจ็คใช้เป็นนมจืดส่วนผงกาแฟใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ระหว่างนี้เราก็ไปทำการแยกไข่แจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวและที่สำคัญควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะตีขึ้นง่ายด้วยแยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีขั้นตอนต่อไปแจ็คใส่น้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้จากนั้นใส่นมกาแฟลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งใส่เป็นแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วด้วยตะกร้อมือจะใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นกาแฟลงไปด้วยก็ได้คนส่วนผสมส่วนนี้เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิเมื่อน้ำตาลทรายหมดเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้เสร็จแล้วก็คนจะร่อมให้เข้ากันโดยแจ็คนำไข่ขาวมาผสม3รอบแต่ละรอบอย่าลืมทำด้วยความเบามือแต่ว่าจะต้องทำไม่นานเกินไปเพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้คนกระร่อมด้วยตะกร้อมือเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายคนรวบอีกรอบนึงเพราะอาจจะมีส่วนผสมที่ยังไม่เข้ากันดีเมื่อคนจนเข้ากันดีแจ็คตักส่วนผสมเพียงเล็กน้อยมาผสมกับผงโกโก้เพื่อทำลายด้านบนของเค้กผสมกับผงโกโก้แล้วก็คนจนเข้ากันดีจากนั้นนำส่วนผสมนี้ไปใส่ถุงบีบไว้เดี๋ยวเราจะมาตัดปลายถุงแล้วก็บีบบนหน้าเค้กกันระหว่างนี้เรามาเตรียมพิมพ์เค้กวันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด 10x10x1 นิ้วทาด้วยเนยหรือน้ำมันแล้วก็วางด้วยกระดาษรองอบลงไปจากนั้นก็เทส่วนผสมที่ได้ทั้งหมดลงไปในถาดใส่ส่วนผสมลงไปในถาดจนหมดแล้วเราก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดใช้ไม้พายช่วยเกลี่ยก็ได้หรือว่าใช้ที่ปาดเค้กช่วยเกลี่ยก็ได้จากนั้นก็ทำการกลิ้งให้ทั่วถาดแบบนี้เคาะเบาๆที่ก้นพิมพ์หรือกระแทกพิมพ์เบาๆกับโต๊ะเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบนำส่วนผสมที่เราผสมกับผงโกโก้ไว้มาวาดลวดลายบนหน้าเค้กโดยตัดปลายถุงเพียงเล็กน้อยจากนั้นบีบเป็นเส้นระยะห่างตามที่เรากำหนดได้เลยจากนั้นใช้ไม้ปลายแหลมวาดลวดลายดูตามคลิปเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาแตะเบาๆที่ผิวเค้กถ้าเนื้อเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วค่ะยกเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดโดยการกลับด้านยกถาดออกดึงกระดาษที่รองอบออกจากนั้นก็กลับด้านอีกรอบนึงเราก็ทำการตัดตามขนาดที่ต้องการเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรนี้นุ่มฟูหอมอร่อยมากๆแถมยังทำง่ายมากๆด้วยเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรนี้สามารถนำไปทำเค้กโรลกาแฟหรือชิฟฟ่อน3เหลี่ยมหรือจะนำไปใส่พิมพ์เค้กแบบปอนด์ก็ได้ประมาณ 2-3 ปอนด์
จะทานเป็นเค้กเปลือยไม่มีครีมหรือจะใส่ครีมก็สามารถใช้ได้ทั้งบัตเตอร์ครีมและวิปปิ้งครีมเอาที่แต่ละท่านชอบเลยเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรนี้เป็นสูตรทำกินทำขายสูตรสร้างอาชีพถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหากไม่อยากพลาดการชมคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ